วันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน วันสงกรานต์เป็นวันที่หลาย ๆ ท่านจะเจอกับฝนที่มีโอกาสตกได้แรงสุดของรอบของการเกิดพายุฤดูร้อนในประเทศไทยตอนบนและสปป.ลาวจากตัวการความเย็นที่ลงมาจากจีนปะทะเข้ากับอากาศร้อนชื้นที่มีอยู่ในไทยและลาวอากาศที่ปั่นป่วนที่เกิดขึ้นก็คือมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตกซึ่งก็คือลักษณะของพายุฤดูร้อนนั่นเองครับแต่ในเช้าวันจันทร์ที่ 14 เมษายนวันแรกของการพยากรณ์อากาศประจำสัปดาห์นี้